วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้แพลนเนอร์ใน Google กันนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะแพลนเนอร์นะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าแพลนเนอร์แล้วนะคะก็กดสร้างแผนใหม่ค่ะตรงซ้ายมือรูปบวกมันก็จะมีชื่อแผนงานให้เราใส่นะคะก็เราสามารถตั้งชื่อแผนงานตามที่เราคิดงานไว้ได้เลยแล้วมันก็จะมีที่อยู่ของอีเมลนะคะก็สามารถใส่ที่อยู่ของอีเมลได้เลยค่ะแล้วก็สามารถบอกคำอธิบายของแผนงานไว้ได้ด้วยนะคะแล้วก็กดสร้างได้เลยค่ะพอทีนี้กดสร้างเสร็จนะคะก็จะเข้ามาในแผนงานที่เราสร้างไว้ค่ะก็จะมีหัวข้อบอร์ดมีแผนภูมิมีสมุดบันทึกแล้วก็มีหัวข้อหลักๆ3อย่างนะคะก็มียังไม่เริ่มต้นการทำงานแล้วก็การดำเนินการแล้วก็งานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะตอนนี้เราก็จะมาเพิ่มของการที่ยังไม่เริ่มต้นนะคะงานที่ยังไม่เริ่มต้นก็สามารถพิมพ์ชื่องานไว้ได้เลยค่ะก็ตอนนี้เราก็พิมพ์ชื่องานเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็มีตั้งค่าวันที่ครบรอบกำหนดนะคะคือง่ายๆก็คือมันเป็นกำหนดครบรอบส่งหรือเดดไลน์ก็ตั้งไว้ว่าเราสามารถแบบวันนี้นะต้องส่งวันนี้แล้วก็สามารถเพิ่มงานหรือเพิ่มงานที่เราจะมอบหมายให้เพื่อนได้อีกด้วยก็เลื่อนหาชื่อเพื่อนแล้วก็กดเพิ่มเข้าไปในงาน มอบหมายให้เพื่อนทำอีกทีหนึ่งมาถึงขั้นตอนการดำเนินการนะคะก็ทำแบบเดียวกับที่ยังไม่เริ่มต้นนะคะก็ใส่ชื่องานเข้าไปแล้วก็จะมีของกำหนดวันเดดไลน์วันครบรอบส่งแล้วก็เพิ่มเพื่อนที่จะให้ที่เรามอบหมายให้เพื่อนรับไปทำต่อ ก็สามารถเพิ่มได้หลายคนนะคะอาจจะเปลี่ยนหัวข้อเป็นแบบอันนี้คนนี้แบบลงพื้นที่สองคนลงพื้นที่มีรวบรวมข้อมูลมีหาข้อมูลคือแล้วแต่ที่เราจะตั้งหัวข้อไว้ว่าอันนี้ทำอะไรอะไรแล้วก็กำหนดวันอีกทีว่าต้องส่งวันไหน
ไอไมโครแพนเนอร์เนี่ยก็ดูคร่าวๆเนาะก็จะเป็นแบบเหมือนแผนงานมากกว่าว่าเป็นบอร์ดว่าอย่างแรกในในที่เรากำหนดไว้เนี่ยที่ยังไม่เริ่มเนี่ยมันมีงานอะไรบ้างเราสามารถเตือนไว้ว่าสามารถแบ่งงานให้เพื่อนทำว่าอันนี้คนนี้ทำอย่างนี้คนนี้ทำแบบนี้ก็เป็นเหมือนการดำเนินงานก็แบ่งงานไปอีกก็แบบเหมือนกำหนดหน้าที่ของคนแต่ละคนไว้ว่าอันนี้ควรทำอะไรนี่ทำอะไรก็มีสมุดบันทึกแล้วก็มีแผนภูมิให้ด้วยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอดูต่อลืมบอกไปงานแผนงานนะคะมันที่เราที่เราตั้งไว้เนี่ยงานแผนงานเนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ยมันสามารถเปิดเป็น Public หรือ private ก็ได้สาธารณะก็ได้ส่วนตัวเราก็ได้หรือว่ากำหนดเฉพาะคนที่เราเพิ่มไว้ในงานก็ได้ค่ะเข้ามาที่ Planner Hub นะคะก็จะดูว่ามันแบบมีอะไรบ้างที่เราใส่ไว้ก็กลับมาหน้าเดิมนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนภาษานิดนึงก็เป็นเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ที่จริงมันเปลี่ยนได้หลายภาษามากเลยนะแล้วเข้าไปใน setting นะคะตอนนี้ก็สามารถเปลี่ยนธีมได้มีแบบดูเป็นของ Windows อะไรอย่างเงี้ยมีให้เรากำหนดเลือกว่าอันนี้ควรจะเปิดเป็นยังไงบ้างมี reading เป็นแบบตัวหนังสือเป็นแบบ medium size ของตัวหนังสืออะไรเงี้ยมี favorite ด้วยก็อย่างที่พูดไปนะคะ favorite เมื่อกี้มันจะเป็นแบบ favorite โครงงานเราไว้ให้เราเห็นไว้ตลอดว่าอันเนี้ยเราคือแบบ favorite ไว้นะคือเราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะแพนเนอร์นะคะก็จะสอนวิธีการแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ